เฮ้ยแจ้งเตือนตัวเองด้วยวะเลิศฮัลโหลทุกคนเหงาไม่มีอะไรหรอกถือว่าถือว่าอ่ะถือว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าฝันแล้วกัน ก่อนที่จะลืม เพราะว่าเริ่มเดือนลางนะฮะไอ้ผมมีไม่พูดอะไรนะผมไม่มีฟิลเตอร์ใช้ไลฟ์ปะไม่มีแล้วตำแหน่งนี้คือแบบแสงตกแบบโคตรน่าเกลียด แต่ว่าอันนี้คือดีที่สุดแหละเนี่ยมาเล่าฝันก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่ลืมไงผมขอรอพี่ๆน้องๆอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะจะได้ทีเดียวเอ้าไลฟ์ชนบิวเวอร์เหรอโอ้ทีเพื่อนขอขอยืมสักประมาณ15 นาทีไม่ถึงหรอกเดี๋ยวก็ไปละทุกคนจริงมันเพราะฟิลเตอร์ล้วนๆเลยผมเปลี่ยนให้ดูทุกคนจะรู้ว่าความทุเรศมันจะบังเกิดให้แป๊บเดียวนะตำแหน่งแสงคือน่าเกลียดมากดูดิ คือไม่ได้เลยคือไม่ได้เลยดังนั้นใช้อันนี้ดีกว่าเป็นไงรอดที่สุดแล้วแย่งวีเวอร์เหรอโทษขอวันหนึ่งแล้วกันเพื่อนถือว่ามึงไม่ส่งไฟล์รูปให้กูเติมแสงให้หน้าก่อนเปิดแฟลชเปิดแฟลชไงวะเอ้าไอ้นี่เปิดแฟลชไม่ได้เหรอจริงเหรอมันไม่มีแฟลชเหรอเพิ่งรู้มาทุกคนผมว่าคนน่าจะเยอะแล้วเราจะมาเริ่มฝันอันนั้นกันดีกว่าอุ้ยขัดใจแสงว่ะน่าเกลียดทำนะได้ยังอะโอ้ทำไมหน้าต้องชมพูด้วยวะมาผมจะมาเริ่มฝันกันดีกว่าคือเล่าไงวะเรียบเรียงแบบนะมันก็เริ่มมันผ่านมานานแล้วอะโอเคมาเริ่มแล้วมาผมจะเริ่มเล่าฝันแล้วนะครับทุกคนเงยหน้าขึ้นแล้วถือโทรศัพท์จริงเหรอมันจะช่วยเหรอว้ายเห็นห้องผมมาดิมันก็จะมีความแบบยังไม่ได้เก็บไงไม่ได้ อันนี้ดีกว่าเมื่อกี้ไว้เลยอะเสียหมดเสียทรงหมดทุกคนผู้ชมทั้ง50,000 คนผมจะเล่าฝัน อันนี้แล้วนะฮะผมจะเล่าฝันให้ทุกคนฟัง คืออย่างนี้ คือฝันนะมันเริ่มจากที่ เราไปกินข้าว ตัวละครในลูกี้มี2 คน แต่มันมีคนอื่นด้วย คือให้ผมเดาผมไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ไม่น่าจะใช่กรุงเทพมันน่าจะเป็นต่างจังหวัดไม่รู้สักที่หนึ่งอาจจะเป็นขอนแก่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเปิดซีนแรกในฝันนะมีผมกับพร้อม ไปกินข้าวแต่ไม่ได้ไป2 คนแบบเหมือนไอ้พร้อมอ่ะพาเพื่อนมา2 คน กลายเป็นมี4 คนแล้วนะจุดแรกนะแต่ว่าจำหน้าตาของไอ้2 คนข้างหน้าเราไม่ได้ แล้วที่นี้ร้านข้าวมันเป็นร้านข้าวอุ้ยฝันยุคไหนเนี่ยยังนั่งกินข้าวที่ร้านได้อยู่เพิ่งนึกออกนั่นแหละแล้วก็ร้านข้าวมันเป็นร้านข้าวเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนแต่ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะคุณเคยเห็นโต๊ะก๋วยเตี๋ยวป่ะที่มันจะเป็นโต๊ะสีแดงเล็กๆพับได้หรือบางทีเป็นสีน้ำเงินอะมันเป็นโต๊ะเก๊ๆกังๆแบบนั้นอะไอ้ที่แบบเคาะมันป้องแป้งได้อะนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมแล้วไงต่อวะแล้วก็เข้าไปนั่งผมก็เข้าไปนั่งใช่ไหม
มันต้องวาดรูปปลากรอบทุกคน เราก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งอะนะแต่ว่าผมจะลองดูไอจะลองดูแบบมันจะหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีรูปประกอบเนี่ยเอ้ยไม่ได้ชาร์จแบตปากกาไม่เป็นไรไม่ใช้ละโอเคนั่นแหละก็คือถึงไหนแล้วนะถึงโต๊ะใช่ไหมมันจะมีโต๊ะ2โต๊ะคือแบบนี้สมมุติว่านี่คือโต๊ะที่1นี่คือโต๊ะที่2แล้วบริเวณตรงเนี้ยบริเวณข้างหน้าเนี้ยก็คือป้าที่ทำกับข้าวมันเป็นร้านเหมือนบันไดเข้าห้างอ่ะยิ่งเล่ายิ่งงงกูเล่าอะไรมาเนี่ยร้านอาหารร้านเนี้ยจะตั้งอยู่ข้างบนบันไดเหมือนเราต้องเดินขึ้นบันไดก่อนประมาณแบบ4-5ขั้นก่อนเข้าห้างทุกคนเห็นปะไอ้บันไดก่อนเข้าห้างอะที่มันค่อยๆแบบสโลปขึ้นแบบเนี้ยแล้วร้านอะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วโต๊ะอยู่ข้างในร้านใช่ไหมเล่าแต่น้ำไม่ต้องพูดถึงเนื้อหาแล้วนั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็นั่งหุบหงิดว่ะทุกคนแป๊บนึงนะโฮไว้ก่อนโฮที่ผมเล่าไว้ก่อนนะมันต้องมีภาพประกอบอ่ะไม่งั้นมันไม่เห็นภาพจริงปากกาเป็นไรอ่ะโอ้ขอชาร์จแบตแป๊บนั่นแหละน่าจะชัดร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวกูพูดอะไรของกูเนี่ยร้านข้าวแต่โต๊ะเหมือนโต๊ะก๋วยเตี๋ยวรอผมชาร์จ iPad แป๊บนึงนะชาร์จแบตไม่ใช่มันเล่าไม่รู้เรื่องว่ะมันมีความแบบอะไรก็ไม่รู้อะ พวกกบาลเนี่ยผมไม่ได้ใช้ iPad นานตั้งแต่เราเลิกเรียนอะแบตมันน่าจะขึ้นไวอยู่นี่ขอชาร์จแป๊บนึงคือพวกยูเก็ตรูปโต๊ะใช่ไหมโต๊ะจะเป็นโต๊ะที่สมมุติผมนั่งกินข้าวอยู่แบบนี้สมมติผมนั่งกินข้าวอยู่มุมนี้ไอ้พร้อมจะนั่งข้างมือผม อันนี้คือโต๊ะเรานะอันนี้คือโต๊ะเราพร้อมจะนั่งข้างขวามือผมแล้วก็จะมีเพื่อนมัน2คนนั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเพื่อน1เพื่อน2ฮะอยู่ตรงนี้มันก็คือนั่งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วข้างหลังเราก็จะมีอีก1โต๊ะเดี๋ยวนะไอ้แบตมันน่าจะขึ้นแหละเฮ้ยแบต8%มาใช้ได้ละโตเอ๊นี่เดี๋ยวค่อยๆวาดให้ทุกคนดูหนักเลยกูทำอะไรกูเนี่ยยิ่งวาดรูปเก่งๆอยู่นี่มันต้องเป็นมุมไหนเฮ้ยมั่วไปหมดแล้วโอ้แบตจะหมดแล้วนึงมันต้องให้ดูมุมไหนวะเฮ้ยงงไปหมดเลยแหละไม่ใช้แล้ว เราไม่รู้เรื่องจริงแป๊บนึงไม่ได้ตั้งใจมารู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยพอตัวเองปัญญาอ่อนนั้นมึงนะโอ้เชี่ยมุมไหนวะเฮ้ยทำไมดูในนี้แล้วผมงงวะถ้ามันเป็นโต๊ะอย่างนั้นแหละเป็นโต๊ะที่ผมหมายถึงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเรื่องมันเกิดจากที่โต๊ะข้างหลังคือมีคน2คนน่ะเขาน่าจะเป็นแฟนกันเขาเดินผ่านโต๊ะเราไปนั่งโต๊ะข้างหลังแล้วด้วยความที่เราแบบเราความเป็นมนุษย์ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหันไปมองทำไมแต่ผมแค่อยากรู้แค่ว่าณจุดนั้นณจุดนั้นอย่างเงี้ยโดนแซวจนติดคือตอนนั้นผมรู้แค่ว่าเราอยากรู้ว่าหน้าตาคนที่เดินผ่านเราเป็นยังไง
ใช่ซึ่งคือพอเราอยากรู้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำก็คือ ผมอ่ะก็เลยหันไปมองอย่างนี้ ซึ่งมันอาจจะผิดวิสัยแหละเพราะว่าเรานั่งหันหลังใช่ไหมกลายเป็นผมที่แบบ หันไปมองอย่างเงี้ยปุ๊บ หรือความที่มันจะเป็นเรื่องได้มันอยู่ตรงนี้แหละ คือเขาเป็นแฟนกัน แล้วมันแน่นอนมันธรรมชาติของเราเนาะผม คือมีคนสองคนนั่งอยู่แบบอะไรเงี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะมองแฟนเขาก่อน แต่ไม่ได้มองเพราะว่าแบบจะอะไรนะมองแค่แบบว่ามันไปตามสัญชาตญาณอ่ะเราก็มองแฟนเขาก่อนแล้วเราก็ค่อยไปมองผู้ชายปุ๊บทีนี้พอผมไปมอง พอผมมองเสร็จปุ๊บอะเราไม่ได้มองค้างใช่ไหมผมมองปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าผมมองคุณ ผมมองปุ๊บแล้วก็แบบหันกลับ อะไรเงี้ยแล้วข้างหลังวันนี้มันเป็นความฝันนะแล้วเหมือนไอ้โต๊ะข้างหลังอะเขาก็เหมือนแบบเขาก็ติดใจเว้ยเขาก็แบบตะโกนขึ้นมาว่าแบบอะไรวะมองหาพ่อมึงเหรออะไรฟิลเนี้ยว่ามองหน้าหาพ่อมึงเหรออะไรอย่างงี้ผมก็แบบเอาละแต่แบบเราไม่ได้ตอบโต้นะตอนนั้นสมมติผมนั่งกินข้าวอยู่ไอ้พร้อมมาอยู่นี่นู่นนี่นั่นอะไรทุกคนได้ยินหมดเว้ยแล้วอะไรวะพอเราได้ยินมันโดนด่าปุ๊บอะตัวผมมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันด่าเรา มันไม่ใช่แล้วมันด่าเรามันแบบมันเกินไปแล้วแบบกูแค่มองทำไมมึงต้องด่ากูด้วยวะอะไรเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้หันเข้าไปแบบตอบโต้อะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบว่าซุบซิบเว้ยผมก็เลยซุบซิบกับไอ้พร้อมว่าแบบว่าเฮ้ยเอาเลยเปล่าแต่เป็นไงเวนักเลงวะผมบอกเลยว่าแบบเฮ้ยเอาเลยเปล่าแบบจัดการแม่งก่อนเลยเปล่าแต่แบบ คือไม่ได้เพราะเก่าอะไรเพราะรู้สึกว่าคือณตอนนั้นอ่ะเรามี4 คนแล้วมันมี2 คนที่หมายความว่าผู้ชาย1ผู้หญิง1อ่ะเท่ากับว่าคนเดียวความหมายผมก็คือหมายความว่ากระทืบแม่งเลยเราจะได้จบแล้วเราก็หนีไปอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงเราก็ชนะอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็จะมีความเป็นจริงสูงมากเลยผมก็รู้สึกว่าเอาแม่งก่อนเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรในฝันนะมันก็มีความรู้สึกว่าไอ้3 คนตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ฟังเราเว้ยมันไม่ฟังเราเลย มันไม่ฟังที่เราหมายถึงเลยอะไรเงี้ยแล้วไอ้ตัวข้างหลังอ่ะมันก็ฟีลแบบตะโกนว่าอะไรว่าแบบว่ามึงรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูแบบตามเพื่อนมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วไอ้พร้อมข้างๆผมก็เลยเริ่มแล้วก็เลยแบบสายเจรจาเว้ยก็เลยเจรจาว่าแบบเฮ้ยอะไรมึงแบบทำไมแบบแค่นู่นนี่แต่ผมจำดีเทลที่มันคุยไม่ได้นั่นแหละแต่ผมจำดีเทลอย่างหนึ่งที่มันพูดได้ก็คือมันแบบว่าไอ้พร้อมมาสรุปตอบคุยกับคนข้างหลังว่าแบบสรุปมึงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยมึงจะเอายังไงแล้วแบบมึงจะเรียกเพื่อนมาใช่ไหมได้ดิอะไรเงี้ยแล้วพอไอ้ข้างหลังตอบว่าใช่เดี๋ยวกูจะเรียกเพื่อนมาไอ้พร้อมก็เลยบอกว่าปากทุกคนกลับผมก็เฮ้ยมึงถามเขาทำไมเมื่อกี้มึงจะถามเขาทำไมมึงถามเขาแล้วเพื่อนเราให้ตัวเองกลับใช่ป่ะผมก็เฮ้ยเอ้าเฮ้ยในเมื่อมันบอกว่ากลับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเสียหมาแล้วใช่ป่ะเราก็เลยแบบก็เลยกลับมันจะได้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเพื่อนมันจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าแบบพกอาวุธมาด้วยมันก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะนั่นแหละไอ้พร้อมฟังไว้มันเป็นเรื่องที่กูฝันถึงมึงแล้วทีนี้พอไอ้พร้อมพูดว่าพอไอ้พร้อมพูดว่ากลับอ่ะก็กลายเป็นว่าภาพในฝันผมอ่ะมันก็เลยตัดสลับไปแบบว่าทุกคนอ่ะกลับแล้วกลับก็คือไอ้3 คนนั้นไอ้พร้อมกับเพื่อนมัน2 คนอ่ะคือกลับไปเลยแล้วเหลือผมอะที่แบบเดินลงจากบันไดไปข้างหน้าเว้ยเดินลงจากคืออย่างที่บอกว่าร้านมันตั้งข้างบนอ่ะแล้วเราต้องเดินลงบันไดไปเพื่อหน้าร้านอะไรเงี้ยแล้วไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวที่มีปัญหาเรามันก็ยืนมองอยู่ข้างบนยืนมองเราอยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละยืนมองเราอยู่เสร็จปุ๊บอยู่ๆตัวละครตัวหนึ่งโผล่มาก็คือพี่วอลไปไม่รู้มาไงเหมือนกันผมเลยเดาว่าน่าจะเป็นขอนแก่นหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีตัวละครในภาคนั้นเยอะมากก็มาข้างหน้าเว้ยแต่แบบไม่ได้มาร่วมกินข้าวหรืออะไรอ่ะอยู่ๆก็โผล่มาข้างหน้าอยู่ๆก็โผล่มาข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วผมก็แล้วอยู่ๆก็ไม่รู้ว่าพี่แกรู้เรื่องได้ไงเว้ยฟีลเหมือนพี่แกรู้เรื่องอ่ะคือผมขอเรียกไอ้คนที่ไม่รู้จักที่จะหาเรื่องเราว่าไอเอแล้วกันนะคือไอเอมันก็ยืนมองอยู่ข้างบนใช่ไหมสมมติว่านี่คือไอเอแล้วเนี่ยร้านอยู่ข้างบนแล้วมันเป็นบันไดเราก็เดินไปข้างล่างผมอยู่นี่ก็เดินมาเจอกับพี่วอตรงนี้แล้วพี่วอก็เหมือนจะไปยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ข้างใต้มันตรงเนี้ยก็ฟีลแบบแต่ยืนหันหลังให้สไตล์แกแบบยืนกอดอกหันหลังให้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไปยืนทำไมเพราะว่าถ้าณจุดนั้นเราจะหนีกันจริงเราจะกลับอ่ะเราก็คือเรียกรถแล้วเราก็กลับเว้ยผมก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไปยืนหันหลังให้แบบนั้นอ่ะมันไม่ปลอดภัยมันไม่ปลอดภัยใช่ปะ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันยืนหันหลังให้อะผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆเว้ยแต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอ่ะผมก็เลยมองหน้ามันตลอดเวลา แบบมองอ่ะเหมือนแบบมองตลอดแต่ไม่ได้มองจะหาเรื่องมองแค่แบบว่ามันจะทำอะไรหรือเปล่าณจุดนั้นเราไม่รู้ว่ามันพกอะไรมาด้วยอะไรเงี้ยเอออะไรวะใครขอมาไอ้พร้อมขอเดี๋ยวค่อยกำลังจะจบแล้วมันใกล้จบแล้วรำคาญผมวะนั่นแหละอันนี้ผมบอกผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย แต่แบบเราก็เลยมองไว้ให้เพราะว่าแบบว่าเผื่อมันจะทำอะไรสักอย่างเราจะได้แบบตั้งตัวทันอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่มีความระวังตัวสูงมากอะไรเงี้ยแบบในเหตุการณ์แบบนี้จะมีความระวังตัวมาก ก็คือแบบเซฟที่สุดอะเอาให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดได้ทำได้ ก็เลยก็เลยมันก็กลายเป็นเหมือนแบบผมมามองหน้ามันอยู่แล้วไอเนี่ยไอเอมันก็แบบฟีลแบบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่แต่ว่าสายตามันก็มองมาเว้ยแล้วทีนี้ผมก็แบบไปใกล้ๆพี่บอใช่ปะแล้วไอพี่บอมันก็เลยพูดว่าแบบพูดเบาๆอ่ะแบบกระซิบแต่หันหลังอยู่แบบว่า มึงจะไปมองมันทำเหี้ยอะไรกับมึงไปเรียกรถได้แล้วอะไรแบบกลับได้แล้วผมก็โอเคแบบกลับก็กลับอะไรเงี้ยแต่ณจุดที่ผมก็เลยงงว่าทำไมในฝันนะเราไม่เดินไปเรียกรถด้วยกันแล้วเรากลับกลายเป็นว่าพี่เขาอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นเว้ยก็งงอยู่ว่าทำไมแต่ว่าฝันมันก็ดำเนินการต่อไปคือผมก็คือค่อยๆเดินถอยหลังแต่ไม่ได้เดินหันหลังให้นะก็ยังมีความแบบว่าระแวงอยู่อ่ะก็แบบค่อยๆเดินถอยหลังเดินถอยหลังไปเจอรถแท็กซี่คันหนึ่งเว้ย ไปเจอรถแท็กซี่คันหนึ่งก็คือแบบเราจะโบกแท็กซี่แล้วแต่เป็นแท็กซี่เก่าๆเลยอะสีฟ้าผมจำดีเทลได้เป็นเก่าๆสีฟ้าแบบเก่าชนิดที่แบบกระจกแบบหมุนอะไอ้ที่แบบกระจกหมุนอย่างเงี้ยผมก็เลยโบกแท็กซี่แล้วก็บอกแล้วผมมันไม่รู้ว่าที่ไหนผมก็เลยบอกว่าไปจากที่นี่ก่อนมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดอะแล้วผมก็เลยแบบขึ้นรถแต่ความทุเรศแบบนี้ผมมาลืมบอกคนขับว่าเดี๋ยวรับคนรู้จักผมด้วยรับรับเพื่อนผมด้วยอะไรเงี้ยลืมพูดเว้ยแล้วแบบพี่วอลก็เห็นใช่ไหมว่าเราขึ้นแท็กซี่คันไหนแล้วแท็กซี่มันก็ขับเลยไป แท็กซี่ก็ขับเลยไปปุ๊บแล้วพี่บอมก็แบบฟีลแบบจะขึ้นรถอะแต่ว่าผมลืมบอกแล้วรถมันก็ขับเลยไปนิดนึงอะแล้วเขาก็แบบฟีลแบบตีกระจกอะตีกระจกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วผมก็ลุงแบบแบบจอดให้เขาอะไรเงี้ยแล้วฟีลแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากระหว่างที่เขาแบบเคาะกระจกอะกำลังจะเปิดปุ๊บอะไอเอมากับเพื่อนมันอะก็คือรวมกัน3 คนอะแล้วก็ถือแบบประแจมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบใส่พี่บอยผมก็แบบเฮียชิบหายแล้วไอ้สัสชิบหายแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากมันแบบอะไรวะเนี่ยแล้วไอ้ลุงแท็กซี่มันก็คือจะขับหนีไปมันคือจะไปแล้วมันตกใจอะผมก็เลยแบบว่าชิบหายแล้วปล่อยไปพี่กูตายแน่เลยก็เลยแบบเปิดประตู แล้วก็คือเปิดประตูอะแล้วก็เพื่อนที่จะลงไปหาพอพอลงไปหาปุ๊บก็คือแบบภาพก็คือพี่บอยอะอยู่ที่พื้นแล้วก็คือไอ้2 ตัวกำลังแบบตึ๊ดพี่บอยผมก็เลยแบบเป็นเหลือ1ไอ้นี่แล้วภาพที่เราเห็นคือเรากำลังจะแบบตึ๊ดแล้วก็แบบประแจก็คือแบบตีหน้าเราแล้วเราก็ล้มลงไปแล้วเราก็นอนพื้นแล้วก็กลายเป็นว่าโดนกระทืบกันอยู่2 คนแบบ3-2อ่ะก็คือแบบเฮ้ยทำไมแม้แต่ในฝันกูยังแพ้วะไม่เข้าใจวะแล้วแบบมีความงงมีความแบบทำไมวะนั่นแหละทุกคนแล้วความฝันผมก็จบลง คือโดนกระทืบแบบจริงจังมากนะแบบเขามีอาวุธอะไรเงี้ยมันแบบมันมีความแบบใจเต้นตุบตับอะแกเข้าใจหรือปะก็คือตายคู่ไปเลย แล้วลูกพี่ผมก็คือไม่รู้อะไรเลย แล้วไอ้ตัวที่บอกว่าแบบเฮ้ยสรุปมึงจะเอาเพื่อนมาด้วยเหรองั้นกูกลับก็คือกลับจริงๆก็เหลือกู2 คนงงแล้วคือในฝันแบบจริงจังมากคือมันถือว่าเป็นฝันร้ายนะว่าตื่นมาก็แบบก็มีความเหนื่อยอ่ะก็มีความตกใจ แล้วทำไมในฝันสู้ไม่ได้วะปกติในฝันถ้าเป็นฝันไอ้บอลบอกว่าในฝันมันสามารถเสกปืนเสกอะไรอย่างนี้ได้แล้วแต่ฝันควบคุมไม่ได้วะมันเป็นตุบตับอะแยมันมีความเหนื่อยไรพร้อมก็หายไปเลยเพื่อนมัน2 คนซึ่งก็คือเอ็กซ์ตร้าจริงๆแหละคือตัวประกอบเลยแบบมึงไม่พูดไม่จาเลยสักคำเลยหรือว่าผมให้โอกาสเขาได้พูดปะนั่นแหละแล้วก็มีความแบบโดนกระทืบจริงจังมากผมบอกจริงจังแบบจริงจังจริงอะหลอนมากหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะอนาคตนะขอนแก่นก็ได้นะเฮ้ยเป็นลางหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นตัวละครแบบ3 คนเลยแล้วไม่แน่ก็ไม่แน่แล้วพร้อมก็ชอบพาเพื่อนมาด้วยนั่นแหละทุกคนแล้วก็จบความฝันลงไปแล้วนะฮะมันก็ลื่นไหลเลยนะมันนานตรงโต๊ะเนี่ยแหละสรุปกูวาดรูปอะไรนะขอดูกันทุกคนมันเป็นโต๊ะหรือเปล่ามันก็คงเป็นโต๊ะแหละเนาะนั่นแหละจบแล้วกับความฝันผมคุณมาดูความฝันผมอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
60,000คนคุณเป็นอะไรกัน มันก็เขินหรือเปล่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ต้องณโอกาสนี้ขอขอบคุณ1.4 ล้านฟอลไปด้วยเลยกัน ขอขอบคุณ1.4 ล้านฟอลไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังอยู่ข้างๆกันเสมอคอยสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะมีผลงานให้ทุกคนได้ชมอันเร็วนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เป็นหนึ่งบันไดเพื่อใช้คำไม่ถูกหรอกก็นั่นแหละฮะขอบคุณที่สนับสนุนกันแล้วกันนะครับ ทุกคน thank you โอ้โหไหนๆคนก็เยอะขนาดนี้แล้วผมก็เลยขอถือโอกาสแบบมอบบทเพลงให้ทุกคนเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นการขอบคุณทุกคนสักครู่นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆเนี่ยเราจะมอบเพลงให้ทุกคน1 เพลงเพราะฉะนั้นสักครู่ครับขออ่านเม้นต์หน่อยทำไมผมต้องอ่านเม้นต์เฮ้ยเห็นอันนั้นตัวบอยมาทุกคนผมจะขอมอบเพลงให้ทุกคน1 บทเพลงนะฮะซึ่งผมไม่ได้จะเล่นกีตาร์หยิบมาเฉยผมจะมาเปิดให้ทุกคนฟังนะครับมาแล้วทุกคนเพลงไม่มีความหมายอะไรฮะผมชอบไปเฉยก็คือบังคับทุกคนชอบไปด้วยเลยครับไม่มีเหตุผลก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยนะครับขอมอบให้1 บทเพลงแล้วกันนะฮะไม่มีอะไรหมดหน้าที่ของกีตาร์แล้วทำไมเดี๋ยวคอหามันก็ได้เดี๋ยวนะคอกับมันยังไงวะมีคำขอเดี๋ยวส่งคำขอไปให้น้องๆอาจจะเกิดไม่ทันเพลงนี้นะฮะซึ่งผมก็เกิดไม่ทันถ้าไม่มีป๊าผมเปิดผมก็คงเกิดไม่ทันเหมือนกันพอไม่รับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเรามานั่งคุยกันแล้วเดี๋ยวพอจบบทเพลงนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะเมาแล้วล่ะแกฉันก็เมาหมดไปแล้วทันหมดนะฮะพี่เชพี่โซทันเพลงนี้กันหมดเลยนะครับเขาจะเข้าใจแต่สำหรับใครที่ยังเรียกพร้อมหรือผมว่าพี่อยู่อะไรเงี้ยก็คงไม่ทันนะฮะอาจจะเกิดมาก็ก็พักก่อนไปเลยอ้อนไปเก่งไปเลยเวนี้ไปเลยเฮ้ยคนดูเยอะมากคุณมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยผมตื่นเต้นนะรู้ไหมมันก็ตื่นเต้นไปหน่อยครับคุณมาทำอะไรนะพูดไม่ค่อยถูกอะพูดไม่ค่อยถูกอะ Right here waiting for you พอแล้วมันนานไปถ้ามันจะจบเพลงครับเพื่อนนั่นแหละก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ติดตามเรามาถึงทุกวันนี้นะครับท่านสำหรับความฝันเราก็หมดแล้วนะฮะและที่กำลังจะหมดก็คือแบตผมเช่นกันนะฮะวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่าน15 นาทีจริงๆทุกคนเราจะไม่มีพูดไม่ถูกไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วทุกคนมันหมดแล้วซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามาคลายเหงาถือว่ามาเจอทุกคนแล้วกันนะฮะเราไม่มีคือไม่มีงานนะทุกคน
เป็นแบบนี้เป็นทั้งประเทศฮะก่อนนั่นแหละฮะขอบคุณสำหรับคนดู60,000นะครับเยอะมากเยอะมากไม่รู้ทำอะไรกันอยู่นะอาจจะว่างอาจจะว่างเหมือนกันก็ถือว่ามาคุยแก้เหงานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับความฝันนี้ใครว่างๆก็เรียบผมไม่ร้องใครว่างๆก็ไปเขียนเรียบเรียงฝันให้ผมอีกทีนึงนะผมจะได้เข้าไปอ่านจะได้เข้าใจฮะเพราะว่าที่เล่าไปก็มีความงงเหมือนกันไปแล้วทุกท่านราตรีสวัสดิ์เว้ยบายครับ